สียงภาคไทยโดยพันธุกรรมเออเอาแล้วนะเรามาถึงนี่กันแล้วแหละใช่ช่วยพี่เซอร์ครับเราจะไม่ตามเข้าไปกันเหรอไม่เราจะไปคืบหน้ากันต่อถึงประตูนั่นเข้าใจไหมโอเคพี่ไปก่อนนะทิ้งกันเฉยเมยถึงนั้นก็ได้วะเราทุกคนเพื่อจะเข้าไปแล้วนะเฮ้ยรอด้วยว้ายโอ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ยบอกว่าจะเป็นแบบไม่รู้สิมันโล่งมากมีแค่ต้นไม้1 ต้นในกล่องนี้มีอะไรมีลาวาน้ำแข็งแล้วก็อื่นๆจะเอาชีวิตรอดอะไรของนายเนี่ยโธ่เอ้ยโอ้เสียงเลยนั่นต้นไม้นี่นั่นพวกเราต้องอยู่ด้วยกันเดียวนะใช่พวกเราก็ไม่มีอะไรเกิดซะด้วยมอลูกจะติดลูกนี้ไม่เป็นไรฉันมีนี่สุดยอดเรามาช่วยกันสร้างพื้นดินเร็วนั่นนะให้เส้นธรรมชาติเด็กว่าแต่พวกนั้นหายไปไหนกันนะเราจะไปซับไปหัวเขาสิตามไปหน่อยดีกว่าเพื่อนต่อต่อจากตรงนี้อันนี้ก็คือปราสาทของฉันจ้าแล้วก็ไม่คนละไปขนมของว่างแล้วนี่น้ำซุปกินกันได้โอ้ที่นี่สินะขอไปดูดีกว่าว่าไงทุกคนนี่สั่งไว้ฉันเลยนะบอกมันนั่นก็ใช่ต้องได้ต้องรีบวิ่งไปดูขึ้นไปเหมือนแมลงสาบไปแล้วโอ้ยหนาวเน็ตแครอทจะมีแค่แครอท2แล้วมีเนี่ยมันต้องมีใครสักคนอดตายนะเฮ้ยเชื่อไงพี่ส้มเขาคิดถูกแล้วฉันมาช่วยแล้วไอ้เจ้าบ้านนี่ไม่นะประตูวังไอ้เกตไอ้ปลาหมึกไอ้สมเพศเร็วไม่โอย
เอาละเพื่อนจะกลับแล้วนะเอาเว้นก้าวไม่ประตูแม่งเอ้ยเป็นไงเพื่อนเหลือจบโอเคนะครับก็เสียงพ่อไทยด้วยนะฮะเอาละแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะแล้ว EP 2เราจะมาดูกันโตนะหรือ EP 3ผมก็ไม่แน่ใจนะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย